ที่ดินแปลงนี้ก็ติดถนน2ด้านเลยใช่ถ้ายกแปลงไม่ไหวแล้วก็มีแบ่งขายนะมีแบ่งแปลงต้นที่1 ไร่1 ไร่ก็มาคุยกันได้นะคะว่าจะรับกี่ไร่ใช่จะรับกี่ไร่จะเลือกฝั่งไหนฝั่งมันมีฝั่งถนนคอนกรีตกับถนนลูกรังก็มี2ฝั่งพี่เนียมเปิดราคาเท่าไหร่ถ้าแบ่งล็อกอยู่ที่ประมาณไร่ละ 180,000 บาทที่แปลงนี้มี2ช้อยเรามี2ช้อยให้คุณเลือกครับคืออะไรบ้างคะยกแปลง16 ไร่หรือไม่ไหวสามารถแบ่งได้ที่1 ไร่ขั้นต่ำแบ่งได้8 แปลงได้8 แปลงคือถ้าแบ่งเนี่ยเราก็มี8 ครอบครัวแหละสวัสดีค่ะวันนี้นะคะซาร่าก็จะพาไปดูที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะคะซึ่งตอนนี้ก็ทำธุรกิจไร่อ้อยอยู่นะคะทางนะคะก็จะเข้าไปถนนคอนกรีตตรงนี้เลยก็คือเข้าไปประมาณ500 เมตรนะคะก็จะถึงแปลงที่ดินเลยค่ะดูคลิปนี้แล้วนะคะอย่าลืมกดดูหมู่บ้านตะกุดว่าด้วยนะคะเนื้อที่2 ไร่ 1 งาน34 ตารางวาค่ะสวัสดีค่ะซาร่าก็อยู่ที่ตำบลทุ่งท่าช้างนะคะอำเภอสะโบดจังหวัดลพบุรีนะคะวันนี้ก็มีไร่อ้อย16 ไร่นะคะหลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมต้อง16 ไร่การทำเกษตรนะคะบางทีพื้นที่เล็กๆก็ไม่พอนะคะสำหรับทำเกษตรสำหรับคนไหนที่สนใจธุรกิจปลูกอ้อยนะคะวันนี้เราพร้อมที่จะส่งต่อส่งมอบแปลงไร่อ้อยเนื้อที่16 ไร่นะคะมาพบกับเจ้าของที่ดินเลยจ้าสวัสดีค่ะพี่เนียมพี่โอนะคะวันนี้พี่เนียมกับพี่โอที่ปลูกอ้อยเนื้อที่16 ไร่26 ตารางวาที่นี่ตั้งอยู่ตำบลอะไรนะคะตำบลทุ่งท่าช้างอำเภอสะโบดจังหวัดลพบุรีเนื้อที่ทั้งหมด16 ไร่นะคะพี่เนียมก็เป็นเจ้าของที่ดิน16 ไร่ค่ะส่วนพี่โอวันนี้ก็มาตามหาช้างครับช้างหลุดไปเมื่อคืนนี้มีท่าไหมช้างกูอยู่ไหนของพี่จาเขานะครับอย่าไปเรียนแบบวันนี้ก็พาพี่จามาด้วยนะคะใช่พี่โอครับพี่โอโอเคเดี๋ยวค่อยขอเบอร์พี่โอนะคะมาฟังเรื่องที่ดินก่อนที่ดินแปลงนี้ก็ติดถนน2 ด้านเลยใช่16 ไร่อยากจริงๆคืออยากขายยกแปลงเลยใช่เพราะว่าเปิดถูกมากๆแต่ถ้ายกแปลงไม่ไหวแล้วก็มีแบ่งขายนะมีแบ่งแปลงต้นที่1 ไร่1 ไร่ก็มาคุยกันได้นะคะว่าจะรับกี่ไร่ใช่จะรับกี่ไร่จะเลือกฝั่งไหนฝั่งมันมีฝั่งถนนคอนกรีตกับถนนลูกรังก็มี2 ฝั่งทุกล็อกก็จะมีถนนให้นะคะก็ดูจากภาพมุมสูงก็ได้ซึ่งถนนของที่นี่ก็เป็นถนนที่ปลูกอ้อยซึ่งรถ10 ล้อวิ่งได้ไหมพี่โอ10 ล้ออาจจะวิ่งไม่ได้ครับแต่6 ล้อเข้าได้แน่นอนเพราะว่าเขาต้องมารับอ้อยนะมันมีถนนให้เข้ารับตัดอ้อยอะไรอยู่แล้วพวกนี้เป็นถนนด้านในนะคะก็กว้างประมาณ4 เมตรเนาะตอนนี้4 เมตรค่ะน่าจะได้ที่เข้าไปดูเมื่อกี้นะคะแปลงนี้พี่เนียมเปิดราคาเท่าไหร่ถ้าแบ่งล็อกอยู่ที่ประมาณไร่ละ 180,000 บาทแต่ถ้ายกแปลงราคาคุยกันได้มาคุยกันนะคะจะถูกกว่านี้แน่นอนอาจจะเปิดไป200,000ใช่เหรอ ไม่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้แบ่งแล้วรีบคว้าไม่ได้อุ้ยคุยแป๊บเดียวแบบได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครที่อยากต่อธุรกิจปลูกอ้อยก็ได้เลยตอนนี้มีอ้อยอยู่แล้วหรือใครอยากทำการเกษตรแบบผสมผสานก็ได้เพราะตอนนี้เขาก็ผสมผสานอยู่แล้วแต่ส่วนมากเขาทำอ้อยกันมากกว่าครับปลูกอ้อยนี่ดียังไงคะพี่โอปลูกอ้อยเหรอครับความหวานของอ้อยนี่อยากจะไปกัดกินหรือเปล่าปลูกอ้อยแถมความหวานแล้วก็ปลูกอ้อยมีโรงงานรับแน่นอนนะคะสำหรับคนไหนที่แบบว่าทำเกษตรแล้วคิดไม่ออกก็คืออยากทำเกษตรปลูกอ้อยนี่ก็ถือว่าตอบโจทย์นะคะเราสามารถดูโมเดลหรือว่าดูโมเดลธุรกิจได้พิมพ์เข้าไปก็ได้ค่ะปลูกอ้อยเชิงพาณิชย์นะคะเข้าไปดูในเพจหรือในช่อง YouTube นะคะน่าจะมีให้เลือกดูอยู่ค่ะซึ่งก็เป็นพืชที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทุกปีแล้วก็ถือว่าความเสี่ยงต่ำก็ถือว่าถ้ามีเงินก็เป็นพาสซีฟอินคัมเหมือนกันนะคะพี่เนียมใช่ที่ดินแปลงนี้นอกจากทำอ้อยสมมติว่าบางคนอาจจะไม่ชอบอ้อยสามารถทำอย่างอื่นได้อีกไหมปลูกกล้วยได้แอปเปิ้ลหมูเด้งไม่ใช่แอปเปิ้ลมะละกอไม่ใช่นะคะก็สามารถข้าวโพดได้ครับก็ปลูกพืชไร่ได้ทุกชนิดเลยที่นี่แล้วก็แปลงนี้ถือว่าน้ำอุดมสมบูรณ์มากค่ะแล้วมีบ่อให้
มีขุดสระไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ที่แปลงนี้ติดกับลำรางสาธารณะ ใช่ ซึ่งเราสามารถปล่อยมาจากคลองชลประทานได้ มาก่อนเลือกก่อนมีสิทธิ์ก่อนว่าจะเลือกโซนคอนกรีตหรือโซนลำรางสาธารณะ ก็มี ใครมาถึงก่อน ใครถึงก่อนเลือก ก็ ก่อน ให้โทร ก่อน ได้เลย ชมก่อนใช่ เบอร์อะไรคะฝากเบอร์เลย ถ้าเบอร์ของพี่เนียมนะคะ 0658252456 ค่ะ แล้วถ้าเป็นเบอร์พี่โอล่ะคะ พอไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้น061-252-6365ครับ ยังไวนะขนาดไม่ขึ้นเนี่ย ไม่ขึ้นเลขมันไม่ขึ้นเลข ที่ดินแปลงนี้หันหน้าออกถนนคอนกรีตทิศอะไรคะ ทิศเหนือค่ะ ทิศเหนือนะคะ ด้านหลังที่เป็นไร่อ้อยก็ทิศใต้ ทิศใต้ ใช่ไหมคะ ใช่ แล้วก็ฝั่งตรงนู้นก็เป็นทิศตะวันออกนะคะ ที่มีถนนอีกฝั่งหนึ่งซ้ายมือของเราซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะเป็นทิศตะวันตกก็ย้ำเลยว่าที่แปลงนี้มี2ช้อย เรามี2ช้อยให้คุณเลือกครับคือ อะไรบ้างคะ ยกแปลง16 ไร่ หรือไม่ไหว สามารถแบ่งได้ ที่1ไร่ขั้นต่ำ แบ่งได้8 แปลง ได้8แปลงคือถ้าแบ่งเนี่ยเราก็มี8ครอบครัวแหละ ก็คือถ้าใครอยากได้5ไร่6ไร่ เราก็แบ่ง ก็แจ้งได้ 2 ไร่ก็ได้ หรือจะเอา1ไร่ 1 ก็มา ไร่ คุยกัน ใช่มาคุยกันได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเหมายก16 ไร่ราคาพิเศษเลย ราคาพิเศษ สามารถโทรสอบถามมาต่อรองราคากับพี่เนียมได้เลย ค่ะ เพราะว่าเราอยากขายนะ วันนี้ ใช่ งั้นซาร่ารบกวนฝากเบอร์กันอีกรอบนึงได้ไหมคะ ได้เบอร์พี่เนียม 0658252456 เบอร์ผมนะครับ 0612526365 หรือถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูที่เพจของตาลคูณ Property ได้ใน Facebook นะครับเพจ Facebook อันนี้ไม่ใช่สสไม่ได้มาหาเสียงนะคะ แต่ว่ารักใครชอบใครก็โทรหาคนนั้นได้เลย ใช่ ไหม ใช่ แต่ซาร่าเชื่อเลยว่าสาวๆจะต้องโทรหาพี่โอ เราอะตกกระป๋อง โอเค ฝากไปด้วย จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้เลย ก็คือติดคอนกรีตนะคะ แล้วก็ ค่ะ ติดยาวๆด้วย ติดประมาณเกือบ100 เมตรนะคะ ได้ค่ะ แล้วก็นู่นอะไรจ๊ะ ไกลเลยนะไม่ไกลเลยครับจากสายตาเราจริงไม่ไกลแต่ในกล้องอะไกลแน่นอนป๊อปป้าหมู่บ้าน อยู่ใกล้ๆเลย ครับผม 2 ลูกเลยแล้วก็มีภูเขาด้วย ตื่นเต้นไหมมีภูเขา ไม่มีใครตื่นเต้นเลยเหรอ เพิ่งจะหนีจากเขามาไง ถนนคอนกรีตเส้นนี้นะครับรถ10 ล้อสามารถวิ่งเข้าได้ กว้างๆเลย กว้าง มาชมที่แปลงนี้ไม่ต้องกลัวนะ เข้าได้แต่สวนกันไม่ได้นะ ไหนๆเราก็จะไปแล้วซาร่าขอคำคมเด็ดๆเลยสำหรับที่ดินแปลงนี้ เริ่มจากพี่โอเลยค่ะ ผมไม่เหรอครับ ใช่ค่ะ สู้ติดแน่แพ้ติดนานรับสารภาพพอประมาณครับผม แล้วสำหรับพี่เนียมล่ะคะ เกี่ยวกับ เป็นพี่เหรอมันเกี่ยวกันไหมเนี่ย ส่วนของพี่เหรอ ซื่อกินไม่หมด ไปเรื่อย ซื่อกินไม่หมด คดโกงอยู่ได้นานใช่ไหม ไม่ใช่นะซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นาน อ้าวเหรอ อยากกินนานๆซื้อมากินต่อครับ ใช่ โอเค บ๊ายบาย